วาลทั้งหมดของทุกอย่างในจักรวาลในโลกนะคะ I'm going to repeat that now. When you hew, it mimics the first sound behind all creation. การที่เราฮิวไปก็คือเหมือนกับเราไปประสานเสียงกับเสียงแรกของเสียงสร้างทุกชีวิตนะคะทุกสรรพสิ่ง And I've started recording this now after making that statement. The talk before that was just for you, each of you. We'll share more about this in a minute. ตอนนี้ก็จะเริ่มบันทึกนะคะที่มันจะให้เอามาลงที่เราทำกันนะคะทีนี้ช่วงแรกที่ไม่ได้บันทึกเพื่อให้ทุกคนเข้าใจในทิศทางเดียวกันก่อนนะคะ We'll go a little deeper into this. วันนี้เราจะลงลึกขึ้นไปนะคะ When you hew, เมื่อเราส่งฮิวออกไป it opens a door through the pineal gland in the center of the brain. นั่นคือการที่เราเปิดไพโนแกลนของเขานะคะต่อมข้างหลังของเราไพโนแกลนนะคะสำหรับเป็นช่องทางเข้าสู่มิติจิตนะคะ When you do it with childlike wonder, เมื่อเราส่งฮิวออกไปด้วยลักษณะของความเป็นเด็กคืออยากรู้อยากเห็น it connects the real you, the center of your own being, นั่นคือเป็นการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเรา directly to the source itself, very far above the void known to most Buddhist monks. ส่งตรงไปยังพระผู้สร้างเลยนะคะเป็นการส่งตรงซึ่งอยู่สูงมากๆอยู่ไกลมากๆไกลสูงกว่าแดนนิพพานที่เรารู้จักกัน Buddhist monks are very disciplined and they work all their lives to learn things, but most Buddhist monks do not know there are many higher dimensions above the void. อย่างพระในศาสนาของเราเนี่ยนะคะมีระเบียบวินัยในการฝึกในการที่จะมาทางธรรมะของเราอะนะคะแต่หลายองค์เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่ายังมีโลกที่สูงขึ้นไปกว่านั้นอีกเยอะเลย I get excited when I think about how many of them, when they find this out, will be able to go to them right away. ก็จะอดจะตื่นเต้นไม่ได้นะคะถ้าเกิดจะได้รับรู้ว่าอย่างพระที่มีการฝึกอยู่นะคะและได้มีการรับรู้ว่าโลกข้างบนอีกหลายโลกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง Because they're evolving too, just like all of us. เพราะว่าพระทุกองค์ทุกท่านเนี่ยนะคะแต่ท่านนิพพานนะคะแต่ก็คือเหมือนกับเราบีอิ้งเหมือนกับเราทุกคนนั่นแหละค่ะ The hue existed before the lower dimensions, planets, and galaxies were made. เสียงฮิวเนี่ยเกิดก่อกำเนิดก่อนที่จะมีโลกทางกายภาพของเรานะคะ And here's the real secret of this. ความลับจริงๆของเรื่องนี้ก็คือ The energy that makes up each individual being that you're comprised of, that you're made of, พลังงานที่สร้างตัวตนที่แท้จริงของเราในแต่ละคน is identical, exactly the same as the supreme source itself. เป็นพลังงานที่เหมือนกับพระผู้สร้างทุกประการนะคะ No different. ไม่มีความแตกต่างเลย This is why it's said that we are eternal beings. ทำไมเราถึงพูดว่าเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นbeingที่เหมือนกับเป็นตัวพระผู้สร้างเลยนะคะ Because we are. เพราะพวกเราก็คือพระผู้สร้างนั่นเองนะคะ Whether you remember this or not, we still are. ไม่ว่าจะจำได้หรือเปล่าแต่นี่ก็คือพวกเราเป็นแบบนั้นเลย What's important with my work for the benefit of others ที่งานที่สำคัญของสกอตก็คือว่าสำหรับประโยชน์ของทุกคนบนโลกนี้นะคะ is to help them recover this certain knowing wisdom. เพื่อให้ทุกคนได้ตื่นรู้ถึงความจริงที่มันเป็นอยู่จริงๆ Because I don't work with negative emotions like doubt and fear. ก็ไม่ทำงานกับความรู้สึกที่เป็นลบความสงสัยหรือความกลัว The beings I work with on other worlds and in higher realities don't work with doubt and fear and speculation and theory. They know. มีอิงต่างๆที่สกอตทำงานด้วยเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ทำงานด้วยกับคนที่มีพลังงาน
กับความกลัวความสงสัยความในสิ่งที่ไม่รู้เลย And each single person in that room has the ability to know too. แล้วก็ทุกคนในห้องนี้ทุกคนนะคะก็มีความสามารถที่จะรู้ได้ People on earth are brought up without really any training about this. เราทุกคนเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาโดยไม่ได้รับการฝึกเลยไม่ได้รับรู้เรื่องราวของการตื่นรู้ When you go to bed at night and put your body to sleep, เวลาเราที่เราหลับร่างกายเราหลับอยู่ใช่ไหมคะ you leave your body เราทิ้งร่างกายเราไว้ every night. ทุกคืน Let's see, when people are not raised from childhood to understand this, ตั้งแต่เราเด็กเนี่ยเราไม่ได้ถูกสอนไว้ใช่ไหมคะเราก็จะไม่เข้าใจ they don't put any attention on being able to bring back the awareness of what they're doing. ว่าเราจะไม่สามารถนำอะไรกลับมาได้เลยว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง So when we become aware of using the creative imagination properly, ถ้าเราได้ใช้จินตนาการอย่างถูกต้อง this is not something you make up in your brain. ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นเองจากสมอง Your ability to see and imagine things does not happen in the human brain. ความสามารถที่เราเห็นแล้วก็จินตนาการที่เราเห็นเนี่ยนะคะไม่ได้สร้างขึ้นจากสมองของเรา It's actually you looking into the multidimensional creation to see things. จริงๆแล้วคือตัวเราเองที่เราสามารถมองเห็นไปที่จักรวาลอื่นดาวอื่นหลายมิตินะคะ People on earth are not taught the importance of dreams. คนบนโลกเราจะคิดว่าความฝันไม่สำคัญ Not in the right way. มันไม่ได้คือเราถูกสอนว่าความฝันไม่ได้มีความหมายอะไรนะคะ When a person comes back in the morning and wakes their body up, ตอนเช้าเมื่อเรากลับมาตื่นขึ้นมา they'll bring back either a clear dream or a very jumbled, mixed up bunch of stuff. อาจจะเอามากลับมาเพราะว่าความฝันที่กระจ่างหรือทุกอย่างมันไม่กระจ่างไม่ชัดเลยนะคะ Here's one of the secrets. ความลับหนึ่งในนั้นก็คือ If you take fear and dread of the future into the dream state at night before you go to sleep, ถ้าเราเอาความกลัวหรือความกังวลติดไปด้วยตอนที่เราก่อนที่เราจะหลับ you will wake up with a scattered, jumbled up dream. เราตื่นมาเราก็จะไปเจอความฝันทำให้เรากลัวเหมือนกันนะคะ If you take childlike joy and no negative emotions into the dream state before you put the body to sleep at night, ถ้าเกิดว่าเราหลับไปด้วยความก่อนที่เราจะหลับเราเป็นความรู้สึกของเด็กที่อยากเรียนรู้อยากเห็นนะคะด้วยความสุข then this omnipresent hue ฉะนั้นเนี่ยเสียงฮิวที่อยู่ทุกที่เนี่ยนะคะ will help you bring back clear memory of what you're doing. จะช่วยให้นำความทรงจำหรือความฝันของเราเนี่ยกลับมาได้อย่างกระจ่างชัดขึ้นเมื่อเราตื่นขึ้น I would have to say it's easier for friends from other worlds that are very evolved and very kind แล้วก็จะบอกว่าสำหรับ being ต่างๆที่อยู่โลกอื่นเนี่ยมันง่ายมากสำหรับเขาที่จะทำแบบนี้นะคะ to work with people when they're out of their bodies at night. แล้วก็ที่จะช่วยพวกเราที่จะช่วยทำงานให้กับการตื่นรู้ของเราช่วงที่เราหลับ Because when you're out of your body, เมื่อคุณออกจากร่างของคุณ you have a much higher state of consciousness. เราจะสามารถคือตื่นรู้ได้มากกว่าตอนที่เราตื่นนะคะ And people can work with helping you remember แล้วก็เพื่อนเหล่านี้ล่ะค่ะที่สามารถช่วยทำให้เราตื่นได้จำได้ more easily, more effortlessly. ง่ายกว่าและใช้ความพยายามน้อยกว่า Okay, enough said on that for now. ตอนนี้ก็คือแค่นี้ก่อนนะคะในจุดนี้นะ Usually what I do with a group of people ปกติแล้วเวลาที่สกอตมีการคุยกับกลุ่มนะคะประชุมกลุ่ม is I'll send out the hue on a number of higher tones. ก็จะส่งเสียงฮิวออกไปเป็นไล่ระดับนะคะเป็นเสียงสูงขึ้นเรื่อย Now what this does telepathically ๆสิ่งที่ทำก็คือการสื่อสารทางจิตนะคะ
is shut off negative subconscious programs that people don't know they have. เพื่อปิดไอ้ subconscious ของเราอะค่ะที่เราไม่รู้เลยว่าเรามีกันอยู่นะคะ So the real you ตัวตนที่แท้จริงของเรา can go on a journey and experience things clearly. สามารถที่จะไปมีประสบการณ์ได้อย่างกระจ่างชัด That's the point of this work. นี่คือจุดประสงค์ของการทำงานครั้งนี้ There are literally billions of beings beyond Earth. มี being ที่เป็นพันล้าน being อยู่นะคะที่อยู่เราหน้าเราไป That are working now ที่กำลังทำงานกันอยู่ with the complex problem of how to set very unconscious people on Earth free. ที่กำลังทำงานกันอยู่ว่ามันมีจุดว่ายังมีคนที่ยังไม่ตื่นอยู่นะก็กำลังคุยกันอยู่ว่าทำยังไงที่จะให้คนได้ตื่นหรือว่าปลดคนตรงนี้ออกมาได้นะคะ That has to be done for all countries, all races, all religions, all people, without exception. ที่จะช่วยคนตื่นรู้นี่คือทุกประเทศจะต้องมีการตื่นรู้ทุกเผ่าทุกเชื้อชาตินะคะทุกศาสนาทุกคนจะต้องตื่นรู้ทั้งหมด That's underway. กำลังสิ่งนั้นกำลังที่จะมากำลังเกิดขึ้น Now what's important is that ตอนนี้ก็คือสิ่งสำคัญก็คือ all fellow human beings become aware of this. เพื่อนหลายๆคนเนี่ยหมายถึงว่าน่าจะเป็นต่างดาวทั้งดีเนี่ยเขารู้แล้วนะคะเรื่องของที่ต้องจัดการตรงนี้ The advantage of working with the hue is ประโยชน์ของการฝึกกับฮิวก็คือ it will retire negativity and evil as an experiment in your own being. จะช่วยให้พวกเราเนี่ยหยุดเรื่องของความกลัวเรื่องของพลังงานลบเรื่องของความไม่แน่ใจในตัวตนของเราที่แท้จริงนะคะ And that sets a person free to see and know things clearly again. นั่นคือทำให้เราเป็นอิสระทำให้เราสามารถได้รู้ได้ตื่นรู้โดยแท้จริง With your permission, ต้องขอคำอนุญาตจากทุกคนนะคะต่างดาวเขาต้องขอเสมอนะคะเมื่อเราทำงานกับเรา I will send out this hue on a series of higher tones. ก็ขออนุญาตส่งฮิวออกไปนะคะด้วยโทนที่ต่างระดับกันนะคะ And then we'll go on a little journey. แล้วเราก็จะไปเดินด้วยกันเดินทางไปด้วยกัน If you care to, get relaxed, close your eyes. Go ahead. ให้ทุกคนพักผ่อนสบายๆนั่งท่าสบายนะคะ Take a few deep breaths. หายใจ 2-3 ครั้ง And put all your concerns, your fears, your age, your family, the world, nuclear war, chemtrails, all this stuff, put it on a shelf aside just for a few minutes. วางความกังวลให้หมดเรื่องครอบครัวสุขภาพอายุสงครามเคมเทรลทั้งหลายวางให้หมดนะคะไม่ต้องกังวล Now imagine someone you love and respect. ให้จินตนาการถึงคนที่เรารักและเราเคารพ You're grateful for that person, place, or thing being in your life. ดีใจที่ได้มีสิ่งนั้นคนนั้นหรือสิ่งมีชีวิตนั้นในชีวิตของเรา And then I'll begin this hue. อันนี้ก็จะเริ่มส่งฮิวนะคะ And then I'm going to share with you how to go about getting out of your body while the body is in the trance state called sleep. สิ่งที่เขาจะแชร์กับเราก็คือว่าเรากำลังจะได้มีประสบการณ์ที่เหมือนกับเวลาที่เราหลับนะคะคือจิตออกไปข้างนอกนะคะ But we're going to do it right now. เราจะทำกันตอนนี้ Because when you get your body in this state, ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราอยู่ในแบบเดียวกับที่ยามที่เราหลับ the hue, which is really divine spirit, it's omnipresent. ฮิวซึ่งเป็นเสียงของสร้างสรรค์ของพระเจ้าโดยตรงนะคะ It is not made of matter. ไม่ได้สร้างจากอนุภาคใดๆทั้งสิ้น It will cause the pineal gland to secrete melatonin and serotonin. ซึ่งจะไปเพิ่มเมลาโทนินและเซโรโทนินขึ้น
This puts the body in a state, a trance state, so the heart and lungs and blood pumps and everything's fine, and the body's safe and protected while we go on a little journey. You'll be aware of your body, but you'll also be aware of what I'm sharing with you to see. เมื่อหลังจากเหล่านี้คือออกมาแล้วร่างกายเราจะทำงานเป็นปกตินะคะหัวใจตับปอดทุกอย่างทำงานเหมือนปกติเหมือนที่เราหลับเพื่อให้เราได้ไปมีประสบการณ์ข้างนอกได้อย่างเต็มที่ Be above your body, above the hotel. Just imagine it. Same way you would if you looked at a butterfly or a waterfall. ให้เราจินตนาการว่าตอนนี้เราอยู่เหนือตัวเองขึ้นไปนะคะแล้วก็เห็นให้จินตนาการเห็นเป็นผีเสื้อหรือน้ำตกก็ได้ค่ะ You can see you're a spherical form of energy looking down at your body in the hotel room. ให้เห็นตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเหมือนเป็น energy เป็น energy being ของ Atma ของเราอะนะคะแล้วมองกลับมาที่ตัวเราเองข้างล่างที่อยู่ในโรงแรม I'm there, Perry is there, Terrellian is there, who looks like us, spherical energy. ก็อยู่ที่นั่นแพรรี่ก็อยู่ที่นั่นฟอลโลเรียนแอมเบอร์ทอร์เรนก็อยู่ที่นั่นนะคะแต่ว่าพลังงานของเฟอร์เรียนแอตมานี่จะใหญ่ของเราหน่อยนะคะแล้วก็มีแสงสว่างกว่า If you look around, you can see the city, the surrounding environment you're used to knowing. ให้มองไปรอบๆก็จะเห็นเมืองที่อยู่รอบๆที่เราอยู่นะคะมองลงมาข้างล่างเห็นตัวเองนะคะ The body's fine. It's in a trance state, just like you put it in at night when you go to sleep. ร่างกายเราสบายดีนะคะเหมือนกับเวลาที่เราหลับ Now be above the planet. In other words, look down on Earth from space. ตอนนี้ให้เราอยู่สูงขึ้นไปอีกให้อยู่สูงเหนือโลกแล้วมองลงมาที่โลกของเรา You can see the black void of space all around you and stars everywhere. เราจะเห็นความมืดรอบๆนะคะแล้วก็เห็นดวงดาวเต็มไปหมด You can see
the blue oceans and the land masses and the ice caps of Earth. เราจะเห็นเป็นมหาสมุทรนะคะเป็นแผ่นดินแล้วก็มีน้ำแข็ง Looks just like a space Hubble telescope shot of it, or the space shuttle, that you've seen on TV. Only you're seeing it for yourself above the Earth. เหมือนกับเวลาที่เราดูรายการหรือเรามองกล้องลงมาที่ส่องมายังโลกของเราที่เราดูตามทีวีนะคะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเห็นว่าแอตมาด้วยตัวตนของเราเอง You're going to see Turelian, who is in the center of a circle and we're surrounding him. It doesn't make him better than us. เราจะเห็นทอร์เรียนอยู่ตรงกลางนะคะแล้วพวกเราจะล้อมมันเป็นวงกลมซึ่งทอร์เรียนก็ไม่ได้แตกต่างจากพวกเรา He's very evolved, but he does not think he's better than us. ทอร์เรียนวิวัฒนาการไปมากแล้วแต่ก็ไม่ได้ดีกว่าพวกเราทุกคนนะคะไม่ได้อยู่เหนือกว่าพวกเราทุกคน We're going to go on a little journey. เรากำลังจะเดินทาง As a group เป็นกลุ่ม to visit some very lovely, wonderful human beings from other planets. เราจะไปเที่ยวไปเยี่ยมเยียนนะคะบีอิงที่เป็นมนุษย์ของพวกเราที่อยู่ดาวอื่นกันนะคะ You're going to see a flash of light from Turelian and me, and we're going to sail through space at very high speed. จะเห็นเหมือนเป็นแสงว่าขึ้นมาจากทอร์เรียนนะคะด้วยความเร็วสูง The Atma is not made of matter, อันมาไม่ได้สร้างจากอนุภาคใดๆนะคะ and the speed of light and gravity do not affect it. ความเร็วของแสงไม่สามารถทำอะไรมีผลกับใครกับอันมาได้เลยนะคะ We're going to continue traveling through space until we come to the planet Saturn in our solar system. เราจะเดินทางไปยังดาวเสาร์กันนะคะอยู่ในจักรวาลของเรา And you'll see it approaching with the big ice rings that encircle it. ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ดาวเสาร์เราจะเห็นก้อนน้ำแข็งนะคะที่เป็นวงแหวนของดาวเสาร์นะคะ It is a big gas giant planet, ดาวเสาร์เป็นดาวที่สร้างจากแก๊สดวงใหญ่ and the rings that surround it are actually made of water, frozen water. แต่วงแหวนที่เราเห็นนั้นจริงๆแล้วคือสร้างมาจากน้ำนะคะดูเป็นน้ำแข็ง If you look down into the rings, you're going to see in the rings, inside the ice, a mile-long cylindrical shaped ship. ถ้ามองเข้าไปในวงแหวนวงโคจรรอบวงแหวนในวงแหวนนะคะจะเห็นว่ามียานบินลำหนึ่งลำใหญ่แล้วก็ยาวนะคะ It's glowing with a pale blue light. สีเหมือนสีน้ำเงินเทานะคะ It has a rounded top. It's kind of flattened on the top and bottom with a rounded front end with a bridge control windows, and it has oval view windows. คือไปรอบเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเขาเรียกอะไรคะราบเรียบเป็นเนียนไปทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะเห็นหน้าต่างเป็นลักษณะเหมือนเป็นวงรี Along the center of the middle of the hall, just above it, these oval windows are 6 feet long vertical and 4 feet high, and they line the entire circumference of the ship. ถ้าเราขึ้นไปเนี่ยนะคะเราจะเห็นในส่วนกลางของยานลำนี้หน้าต่างยาวประมาณ60 ฟุตนะคะความกว้างเท่าไหร่แพรรี่จำไม่ได้นะคะจะใหญ่มากจะอยู่ช่วงกลางลำตัวของยานค่ะ We're going to go inside the ship because we can pass right through the hall in this true form that we are. Just imagine it. We're going to go through the hall. นะคะแต่ว่าอันมากของเราเนี่ยสามารถจะทะลุเข้าไปได้เลยให้จินตนาการเข้าไปได้เลย If this is the first time you're doing it, you can do it with your eyes open or closed as long as you can see it. Doesn't matter to me. Whatever you're comfortable with. นี่เป็นครั้งแรกที่เราเดินทางกันแบบนี้คุณจะเปิดตาก็ได้หรือจะปิดตาก็ได้แบบไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าสะดวกสบายสำหรับเรา This is the way beings see into the multidimensional creation. นี่คือเป็นวิธีการที่ดีอินต่างๆสามารถมองเห็นได้นะคะในการสร้างสรรค์ทั้งหมดในทุกจักรวาล
and it's normal for many humans from other worlds. เป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับคนบนดาวอื่น We're going to go right through the hall, and you're going to find yourself in a large lounge area. เมื่อเราเข้าไปในห้องข้างในห้องใหญ่ๆนะคะเราจะเห็นเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มาก You'll see Terrellian and Perry and me in younger looking, more vital forms than we have on Earth. เมื่ออยู่ในห้องเราจะเห็นซาราเลียนเห็นสกอตแล้วก็เห็นแพรรี่นะคะแล้วก็เห็นบีอิงอื่นๆที่อยู่ในห้องด้วยนะคะ Our physical bodies are not there, ร่างกายที่เป็นกายเนื้อของเราไม่ได้อยู่ที่นั่น but we are projecting a body that looks like our body on Earth so we can see each other and relate with each other with the ship's personnel. แต่เราสามารถที่จะเห็นเหมือนเป็นร่างทิศกายแก้วของเรานะคะเพื่อจะได้รู้ว่าแอตมาของแต่ละคนนั้นคือใครลักษณะรูปร่างหน้าตาบนโลกเป็นแบบไหน This chamber is hundreds of feet long, 60 feet high, and you can see the series of oval view windows, and you can see the ice rings of Saturn through them from this gathering place on the ship. ในห้องนี้นะคะความยาวประมาณ110 คูณ 60 ฟุตนะคะแล้วก็รอบๆเนี่ยจะเป็นหน้าต่างที่เป็นรูปวงรีเนี่ยรอบๆห้องไปหมดเลยนะคะสามารถจะเห็นวงแหวนที่เป็นน้ำแข็งข้างนอกด้วย The vibration of energy here is very high. พลังงานความสั่นสะเทือนของที่นี่สูงมาก You'll see a plush blue carpet, จะเห็นเหมือนเป็นพรมสีน้ำเงินนะคะ blue glass top tables, แล้วก็เห็นเป็นกระจกโต๊ะแก้วที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ and egg-shaped, half egg-shaped chairs with blue cushions in them. แล้วก็เป็นเกมที่ And you're going to see hundreds of the ship's personnel, men and women. They all look to be about 38 to 40 years old, no body fat. They don't age like people on Earth. จะเห็นคนเหมือนกับมีประมาณเป็น100 คนเลยนะคะที่อยู่ในห้องนี้กับเราจริงๆแล้วพวกเขามีอายุเป็นเยอะแล้วแต่ดูแล้วเหมือนอายุประมาณ30 กว่าๆนะคะคุณยาย If you look around, you'll see each one of you looking back at each other on this ship. ถ้าเรามองไปรอบๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นตัวเราก็จะเป็นคุณหนุ่มคุณสาวแบบนั้นด้วยเหมือนกัน These men and women are human and humanoid with different colored skins, slightly larger eyes than humans on Earth, very elegant, very beautiful. อย่างบีอิงต่างๆที่อยู่ในยานลำนี้นะคะก็คือเป็นคนเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะแต่ว่าต่างเผ่าพันธุ์ต่างสีผิวกันนะคะผิวต่างกันด้วยเหมือนกันแล้วก็ตาจะโตกว่าคนบนโลกนี้เล็กน้อย Some of them have pale blue skin. บางคนมีผิวสีน้ำเงินอ่อนๆสีฟ้าอ่อนๆนะคะ Some have smooth snake-like skin, but they don't look like snakes. They're human. บางคนก็มีผิวหนังเหมือนคล้ายๆงูแต่พวกเขาก็ไม่ใช่งูนะคะเป็นคนเหมือนเรา Some have violet eyes or red eyes, green and blue, all beautiful. บางคนก็มีตาสีน้ำเงินนะคะตาสีม่วงนะคะสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงสวยงาม Some of them have slightly pointed ears like elves. บางคนก็มีหูแหลมๆนะคะเหมือนในที่เราเห็นในนิยายกันนะคะ There are Asian-looking people on this ship, but they're not from Earth. แล้วก็มีลักษณะเหมือนคนเอเชียอยู่ที่นี่ด้วยแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาจากโลกของเรา It's important for you to know this. มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราทุกคนควรจะได้รับรู้เรื่องตรงนี้ This group of people are telepathic. กลุ่มคนทั้งหมดบนนี้เราสื่อสารกันด้วยภาษาจิตนะคะ And this is not psychic. ไม่ใช่เป็นภาษาที่เป็นเหมือนกับภาษาทางหมอดูที่เดาที่ทายกันนะคะ This is beyond that, much deeper than that. It's a pure form of communication between beings. ภาษาจิตเป็นภาษาที่อยู่สูงกว่านั้นมากนะคะเป็นภาษาที่บริสุทธิ์เป็นการสื่อสารกันได้ตรงได้ 100% Some of them will approach each one of you, a man and a woman, someone that either knows you well enough to help you, or that you're
familiar with that will make you feel good in their presence. บางคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะที่เราได้ไปเจอก็คือจะเข้ามาถามมาทักทายเราบางคนก็ได้รู้จักกับพวกเราในกลุ่มอยู่แล้วนะคะเขาเข้ามาช่วยทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกสะดวกอุ่นใจขึ้นมีความสุขนะคะที่ได้เจอกันอีกครั้งนึง And they will speak with you, and you'll hear them as if they're speaking aloud, but you'll hear it in your consciousness. It's a telepathy. พวกเขาได้คุยกับพวกเรานะคะภาษาของเขาไม่ได้พูดออกมาเสียงดังเหมือนเราแต่เป็นการสื่อสารกันทางจิตนะคะ They will speak with you mind to mind, and then they will speak to you with vocal cords, so you know they can do both. เริ่มแรกก็คือจะคุยกันด้วยทางภาษาจิตก็คือใช้จิตส่งกันนะคะแล้วก็ใช้เหมือนกับเสียงในเสียงในลำคอแต่ไม่ได้ออกมานะคะแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจกัน If you ask them ถ้าพวกคุณถามพวกเขาขอพวกเขา to assist you to remember all of who you are, ให้ช่วยให้เราจดจำได้ว่าเราเป็นใคร they will help. ให้ถามพวกเขาจะช่วยให้เราได้ตื่นรู้นะคะให้ถามออกไปเลยนะคะให้ส่งจิตออกไปเลย Some of these men and women are master teachers spiritually. บางคนบางท่านในที่นี้นะคะก็คือเป็น master teacher นะคะเป็นครูเป็นอะไรโดยเฉพาะเลยค่ะ But they do not put themselves above us. แต่พวกเขาไม่ได้วางตัวเหนือพวกเราเลย They are not like anyone you've heard of on earth. พวกเขาไม่เหมือนใครบนโลกเลย They know that we are sleeping giants in a way. พวกเขารู้ดีว่าพวกเราเป็นยักษ์หลับอยู่นะคะ Because of the great potential they know we will manifest when we recover who we are. เพราะเขารู้ว่าเมื่อพวกเราตื่นเนี่ยนะคะเราจะสามารถจดจำอะไรได้มากมายนะคะ They know. พวกเขารู้ว่าเราสามารถ Becoming confident ต้องเริ่มจากการมีความมั่นใจ with bilocation and direct projection. จากการ bilocation คือการอยู่สองที่พร้อมกันหรือว่าการเห็นภาพขึ้นมาปรากฏแบบนี้นะคะ Being able to know and see things beyond the body สามารถที่จะมองเห็นสิ่งหรือสัมผัสสิ่งต่างๆที่นอกเหนือจากกายของเราได้ and bring back awareness of this to earth. แล้วก็นำประสบการณ์เหล่านั้นกลับมายังโลกของเรา Is the way normal human beings work on many other worlds. นี่เป็นสิ่งที่คนบนโลกต่างๆได้ปฏิบัติได้กระทำกันนะคะ I'm going to be silent for a minute, and if you wish, have some conversations with these beings. They may have something enlightening to share with you. ก็จะเงียบไปชั่วสักครู่หนึ่งนะคะให้ทุกคนเนี่ยสื่อสารออกไปนะคะกับ being ที่อยู่ในยานนั้นนะคะอยากบอกอยากพูดอะไรอยากขออะไรให้สื่อสารออกไปเลยค่ะ When they approach you, you're going to feel uplifted. You'll feel warm and like you're meeting old friends for the first time you've long forgotten. เมื่อเขาเข้ามาหาเราเข้ามาทักทายพวกเรานะคะเราจะจดจำได้เลยว่าเป็นเพื่อนเก่าที่เราเคยรู้จักเป็นเพื่อนเก่าที่เราคุ้นเคยกันที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนาน On this ship, they speak every language. บนยานลำนี้พวกเขาคุยได้ทุกภาษา So they will speak to you in Thai. พวกเขาจะคุยกับเราเป็นภาษาไทยนะคะให้พูดออกไปเลย You'll understand them in Thai, and you can talk with them in Thai. พวกเขาเข้าใจภาษาไทยฉะนั้นพวกคุณสามารถที่จะคุยภาษาไทยกับเขาได้เลย This is easy for people on other worlds. มันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับคนบนดาวอื่นโลกอื่น That people on earth have been deliberately made to not know exist. ซึ่งคนบนโลกเราเนี่ยนะคะไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วเพราะลืมไปหมดแล้วนะคะ You would be amazed at how much advanced life there is in our galaxy. คุณจะประหลาดใจมากว่าต่างดาวต่างมิตินอกโลกของเราเนี่ยเขาวิวัฒน์ไปถึงไหนแล้ว This 200 people on this ship คน200คนที่อยู่บนยานลำนี้ represent an organization เป็นตัวแทนนะคะของสมาพันธ์ part of the Galactic Alliance
เป็นส่วนหนึ่งของสมาพันธ์กาแล็กติกนะคะ of more than 500 million spacefaring advanced kind races. ซึ่งเป็นตัวแทนจากทั้งหมดเป็น500ล้านดวงนะคะจาก500ล้านดาว You're going to find out about them one way or another anyway. ยังไงก็แล้วแต่พวกเราก็จะได้ค้นเจอความจริงตรงนี้ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง So you might as well start now. ชีวิตพวกเรากำลังจะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ Here on this ship, you can actually breathe in the air, even though you're really the sphere of energy there. You can experience what it's like to breathe the air and the vibration in the air that's here. ในยานลำนี้พวกเราจะสามารถหายใจได้นะคะแม้จะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ในความสมดุลแบบนี้พวกเราก็สามารถจะหายใจในบรรยากาศแบบนี้ได้ You don't find purified atmosphere like this on Earth yet. เราจะไม่สามารถหาอากาศที่บริสุทธิ์แบบนี้ได้บนโลกของเราณเวลานี้ Turelian's signaling that it's time for us to go back outside the ship, and you'll find yourself suddenly floating in space, looking down on this long, mile-long ship in the ice rings above the planet Saturn. ตอนนี้ทาราเรนส่งสัญญาณว่าเราต้องออกจากยานกันแล้วนะคะตอนนี้ให้พวกเราออกมานอกยานอยู่เหนือวงแหวนของดาวเสาร์นะคะลอยอยู่เหนือวงแหวนนั้น Before we leave, send thanks to all the people you met and tell them you would like them to assist you to wake up. ก่อนที่จะออกจากยานนะคะขอให้ขอบคุณเพื่อนๆบนดาวเพื่อนๆในยานลำนี้นะคะที่ได้ช่วยเหลือพวกเรา They are not tyrants. พวกเขาไม่ใช่ไทแรนต์ They must have your true co-creative free will to help you. พวกเขาต้องการแล้วก็เต็มใจช่วยเหลือพวกเรานะคะด้วยความเต็มใจของพวกเขาเอง They're very respectful. พวกเขาเป็นคนที่น่าเคารพมาก So you see, we have to co-create with them our own way into freedom. ๆฉะนั้นแล้วพวกเราจะต้องร่วมสร้างสรรค์กับพวกเขานะคะด้วยทางของเราเอง Now you're going to see a flash of light, and you're going to be hovering above the atmosphere of Earth. ตอนนี้เราจะเห็นเหมือนแสงสว่างวาบเข้ามานะคะแล้วเราก็มาปรากฏตัวอยู่เหนือโลกของเรา This is what's called direct projection. สิ่งนี้เราเรียกว่าเป็นการ direct projection It means we were one place above Saturn, the next instant we're above Earth. ก็คืออยู่ๆเราออกมาจากดาวเสาร์แล้วก็มาอยู่เหนือโลกเราได้ทันที Look at the planet Earth from up here. ให้มองโลกลงไปจากจุดที่เรายืนกันอยู่ลอยกันอยู่นะคะ You can see the polar ice caps. จะเห็นน้ำแข็งทั่วโลกค่ะ You can see the beautiful oceans and land and atmosphere. เห็นความสวยงามของมหาสมุทรและบรรยากาศอันสวยงามของโลกเรา But from up here, you can't see any walls or fences. Can you say again here? You cannot see any walls or fences from up here. There are no separations between countries looking at Earth. จากจุดที่เรายืนมองลงไปเนี่ยนะคะเราไม่เห็นความขัดแย้งหรือความสับสนวุ่นวายอะไรของโลกเลยนะคะ On most of the normal human worlds and other worlds of advanced races I've been to, there are no separate countries. โลกอื่นดาวอื่นนะคะดาวของเขาโลกของเขาไม่มีการแบ่งแยกเป็นประเทศนะคะก็คือมีเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งนั้นทั้งหมด To those people, it's just normal. สำหรับคนเหล่านี้ที่เพิ่งตื่นนะคะ Then look at your body down in the hotel from up here in space from orbit. You can see it there, with eyes closed, in a trance state called sleep. It actually is, but you're fully conscious. This is different than going to sleep at night and not remembering. Send back this experience into your physical form in the hotel. ให้เรามองกลับมาที่ตัวเราเองในร่างของเราในโรงแรมนะคะอันมาเราอยู่ข้างบนนะคะให้มองกลับตัวเราลงให้มองลงมาที่ตัวเรายังหายใจร่างกายเรายังเป็นปกติอยู่นะคะให้นำประสบการณ์ทั้งหมดที่เราได้รับมาจากดาวเสาร์นั้นส่งกลับมายังร่างกายของเราดาวโลกนี้ของเรา The next instant, find yourself above your body, up near the ceiling of the hotel room you're in.
หลังจากนั้นให้เราอยู่เหนือร่างกายเรานะคะคือเราลงต่ำลงมาอีกนะคะให้เราเห็นตัวเองว่าอยู่เหนือร่างกายของเราอยู่เหนือโรงแรมขึ้นไปนะคะ You can see your body sitting there from above it. แล้วก็เห็นร่างกายของเรานั่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ Just imagine it because that's how we see out of the body. ให้จินตนาการว่าเราเห็นตัวเองแบบไหนเราเห็นแบบไหนเราเห็นยังไง Then, when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วให้ทุกคนลืมตาขึ้นค่ะ Okay, camera's good. If this seems unusual to you, ถ้าสิ่งเหล่านี้รู้สึกว่ามันแปลกๆไปสำหรับพวกเรานะคะ it should be. You never grew up with any of this. มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเราไม่เคยได้เติบโตมาแบบนี้มาก่อนไม่เคยได้รับสอนมาก่อนนะคะ But this is actually a capability you have. แต่จริงๆแล้วนี่คือความสามารถที่พวกเรามีนะคะ You begin to become confident in getting out of your body and meeting beings from other worlds out there on Earth. ให้เริ่มมีความมั่นใจนะคะสำหรับการที่เราออกจากนอกร่างกายของเราแล้วก็ไปเจอเพื่อนต่างมิตินะคะที่อยู่นอกโลกของเรา By practicing doing this โดยการฝึกหัด with the hue, กับฮิว I would love to be able to produce a book in Thai, but it's a very, very elaborate process. ก็ต้องการที่จะทำหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาไทยนะคะซึ่งทำได้อย่างถูกต้องนะคะทำได้อย่างถูกวิธีอะค่ะ It requires 2 top editors at least. อย่างน้อยคือต้องการเอดิเตอร์2 คนนะคะที่เป็นคนที่ชำนาญการมาก2 คน that are fluent in the grammar of Thai and English both. ซึ่งจะต้องมีความชำนาญในเรื่องของกราฟมาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ Takes many months of work ที่ต้องใช้เวลาในการทำงานตรงนี้ to make sure that what is written in the book is imparted properly in the Thai language. ให้แน่ใจว่าหนังสือนี้สามารถพิมพ์และเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง As I've told Perry, อย่างที่สกอตได้คุยกับแพรรี่ we will get to this when we can, เราจะทำสิ่งนี้ได้เมื่อสามารถที่จะทำได้นะคะ and she can help you with some understandings. และแพรรี่จะช่วยให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าใจ In the meantime, ในขณะเดียวกัน for now, ตอนนี้ if you have the book, put it under your pillow at night or near your bed, ให้เอาหนังสือวางไว้ใต้หมอนของเราตอนที่เราหลับตอนกลางคืน and do the hue. แล้วก็ส่งฮิวออกไป Ask to be shown deliberately hidden truth. ให้ใช้ตามบทที่แพรรี่ให้ไว้นะคะจำได้นะคะ In the grand multidimensional creation. จำบทภาษาไทยได้ใช่ไหมคะว่าด้วยมิติต่างๆขอให้เราได้เรียนรู้ And the much greater knowing ความรู้ต่างๆให้เรามีมากยิ่งขึ้นไป of the expansive love within it. ของความรักที่กระจายไปได้อยู่ความรักที่กระจายได้อยู่ทั่วไป And then just realize that these beings can help you. They'll speak with you in Thai. แล้วขอให้รู้ว่าเมื่อเราทำตามที่บอกเนี่ยนะคะบีอิงต่างๆเนี่ยสามารถจะช่วยเราได้ในภาษาไทยนะคะ When you're out of your body at night, you'll be able to read the book and understand it experientially in Thai. ตอนกลางคืนยามที่เราหลับออกไปแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้และเข้าใจได้นะคะ You'll wake up with new awareness and you'll go, how did I find that out? เมื่อเราตื่นขึ้นมาจะตื่นมาด้วยความตื่นรู้แล้วจะสงสัยว่าเรารู้ได้ยังไงนะคะ The main thing is that it needs to be your direct experience. ความสำคัญสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยก็คือว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากพวกเราเองทุกๆคน That's where wisdom comes from. นั่นแหละค่ะก็คือสิ่งที่ทั้งหมดที่ต้องมานะคะที่ได้มาจากการทำนี้นะคะ So I want to conclude that, and I want to thank you all for being here. ก็บอกว่าอยากจะบอก
สิ่งนี้กับทุกคนที่แพรรี่ได้บอกไปนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ได้อยู่ที่นี่ได้มาที่นี่ Do would any of you like to ask me a question? มีใครต้องการถามอะไรไหมคะมีคำถามไหมคะ Most of Thai people we don't ask Scott his character มีใครถามไหมคุณหมอยังมีอะไรสงสัยไหมคะ They are too shy. It's okay if you don't. You'll get answers anyway. ก็บอกว่าไม่ถามก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยคำตอบต้องได้อยู่แล้วค่ะโอเค one person พี่โค้ชถามอะไรคะเวลาที่อ๋อ she's wondering because when you said that we should imagine I can't hear you, Perry. Can you speak a little bit away from the mic there? Okay. The question is when you said we have to imagine and follow you what you direct us, right? But she can't imagine following what you said. Takes a little practice, but you can do it. ใช้เวลาในการฝึกหัดเราก็ทำได้ Okay. Because the hue is not from Earth. เพราะว่าเสียงฮิวไม่ได้มาจากเสียงจากโลกเรานะคะ She said the sound is like hue, right? But when she hear you say the sound like become I don't understand the question. What's the question? Maybe she hears other sounds, I believe. That's okay. เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติโอเคได้เลยค่ะ The universe is a big place, lots of sound. The pure hue underlies all sounds. You'll know the difference. คือฮิวเนี่ยมาคือเสียงมาจากนอกโลกแล้วก็คือจะมาจากหลายๆจักรวาลหลายๆดวงฉะนั้นเสียงจะแตกต่างกันฉะนั้นจะเห็นเสียงอะไรได้เยอะแยะมากมาย She came from province on about 3 hours drive. About what? I'm sorry? She came from a province in Thailand. It takes her about 3 hours drive to be Wow. here. Well, I'm glad you came, but you'll be taking something home with you. พอดีแพรรี่บอกว่าพี่มาจากต่างจังหวัดใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะคะก็บอกว่าดีใจที่พี่มาและมั่นใจว่าพี่ได้เอาอะไรกลับไปด้วยแน่นอน When you hew from the heart, on your way home, look inside. โอเคเวลาที่กลับบ้านนะคะที่ลองส่งฮิวออกไปจากหัวใจของเราเวลาขับรถนะคะออกไปจากข้างในของเราที่จะได้ประสบการณ์ได้ความรู้สึกอะไร And then don't be surprised if you have new insights into things. ทีนี้อย่าประหลาดใจถ้าเกิดรู้สึกอะไรสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย New awareness. การตื่นรู้แบบใหม่คือการได้รู้อยู่ที่มันขึ้นมาเองเลยนะที่ได้มีประสบการณ์ You'll begin to look at the world and people a little differently. ที่จะเริ่มมองเห็นคนและโลกเนี่ยต่างไปจากเดิมอาจจะเริ่มต่างไปเล็กๆน้อยๆก็จะต่างHer question is because once she sent out the heel, she find like not comfortable pain in her body. Pain in her body? Yeah, not comfortable to. Okay, there is nothing in the hue that can cause you any pain. ไม่มีอะไรในฮิวเลยที่ทำให้เรามีความทำให้เราเจ็บปวดร่างกายนะคะหรือกลัว Understand this, there's nothing of any negative nature in it. คือในเสียงฮิวไม่มีอะไรที่เป็นพลังงานลบหรืออะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีเลย Nothing whatsoever. ไม่มีอะไรแบบนั้นทั้งนั้นเลยนะคะ So if you take fear of the future for your own destiny or fear of the destiny of the planet into the hue, then it reflects that back and you will feel pain or discomfort. So don't take anything but childlike wonder into the hue. คือถ้า
เกิดว่าพี่จะเริ่มส่งฮิวแล้วพี่มีความกลัวความกังวลในเรื่องของอนาคตหรือในเรื่องของโลกเนี่ยแล้วพี่ส่งฮิวออกไปมันจะสะท้อนกลับเข้ามาหมายถึงว่าพลังงานนั้นน่ะมันจะลบของมันเองอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเวลาที่ส่งฮิวออกไปให้ส่งด้วยความรู้สึกเหมือนเป็นเด็กๆสนุกสนานอยากเล่นอยากอะไรอย่างนี้ให้อารมณ์แบบนี้ออกไป The hue does not work with any form of negativity whatsoever. ฮิวไม่สามารถทำงานกับพลังงานลบหรืออะไรที่ไม่ดีได้เลยนะคะฮิวมีแต่พลังงานบวกพลังงานของความสุขอย่างเดียว And we're not meant to either. แล้วเราก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้อยู่กับพลังงานแบบนั้นพลังงานลบพลังงานไม่ดีนะคะ You see, that's how people have been misdirected to not use their imagination correctly. อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ว่าเราใช้จินตนาการอย่างไม่ถูกต้องคือมันจะมีความกลัวอะไรแล้วคิดไปค่ะแต่ตรงนี้มันนำทางเราในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง Perry's been through this and gotten on the other side of it. ก็คือใครที่ทำงานตรงนี้นะคะก็คือเป็นการช่วยทำงานกับสกอตอีกทางหนึ่งด้าน It's important to put your fears and worries about life, your body, your age, the planet away on a shelf before you start with the hue. Approach the hue with childlike curiosity, eager to know, and you'll get very positive, uplifting, enlightening results. ที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเราต้องวางความกลัวความกังวลอายุความเจ็บป่วยความอะไรโรคทั้งหลายที่ไม่ดีให้หมดนะคะก่อนที่เราจะส่งฮิวให้ไปด้วยความรู้สึกของอารมณ์เป็นเด็กเท่านั้นความสนุกความตื่นเต้นความสุขแล้วพลังงานจะกลับมาเยอะมากพลังงานของการตื่นรู้ของความสุขนะคะจะสะท้อนกลับมาเยอะมาก Also, when you take something of fear into the hue, ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เอาความกลัวหรือความกังวลใช้ในการไปฝึกกับฮิวด้วยนะคะ it's like asking it to get rid of it. เหมือนกับว่าขอฮิวให้กำจัดความกลัวนั้นให้ And that can cause heat or resistance in the body and you be uncomfortable. นั่นคือฮิวจะทำงานก็คือว่าในร่างกายเราจะเกิดการต่อต้านกันขึ้นนะคะทำให้ร่างกายเราอาจจะมันไม่สบายอะค่ะ So don't take fear or doubt or worry into the hue. Put it aside while you do a spiritual exercise. ให้วางความกลัวความกังวลทั้งหมดออกให้หมดนะคะก่อนฝึกฮิวหลักมันมีอยู่แค่นี้ค่ะพี่บวย And then your body will feel great, uplifted. แล้วหลังจากนั้นถ้าเราฝึกด้วยความอารมณ์เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะร่างกายเราจะรู้สึกว่า uplifting ก็คือแบบถูกยกพลังงานจะสบายมากที่ต้องลองจากอารมณ์แบบนี้ You can trust the you to know how to get rid of fear without you suffering along the way. คือสามารถใช้ฮิวได้นะคะใช้ช่วยที่จะไม่คือเมื่อใช้ฮิวฝึกแล้วเนี่ยจะไม่ต้องทุกข์ทนกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะในทางที่เราฝึกไปเรื่อยๆนะคะ That's the good thing. You need to understand this. เป็นสิ่งที่ดีให้เราได้เข้าใจตรงนี้นะคะ Any more questions? มีใครจะถามอะไรอีกไหมคะ Yes she's a dentist ถ้าเกิดว่าเราฝึกนำบทที่จะมีให้ไว้ในชีวิตนะคะแล้วเราจินตนาการทำไปว่าก่อนสิ่งที่ไม่ดีมันสามารถที่จะเข้ามาได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรป้องกันที่เป็นฝ่าย because she asked the question like if she practiced the way I taught them and the way you direct us okay is it still possible like negativity that coming to them because they are she's not protected there is nothing to protect her at home No, they are protected as soon as they begin to use it, especially if they know that and they're conscious of it. ถ้ามีฮิวแล้วทุกอย่างเราถูกปกป้องทันทีกับอัตโนมัติเพราะว่าในเขาเรียกว่าอะไรในจิตสำนึกเราจะถูกปกป้องได้ทันทีนะคะไม่ต้องกลัว Let me put this another way. ไปฝึกที่บ้านนะคะ Okay she means like if she takes all your imagination at home she will be protected too right Yes. ได้ค่ะไปฝึกที่หลังก็ได้รับการปกป้อง Absolutely. Because let me put this another way. พูดอีกทางหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะพูดอีกอย่างหนึ่ง The hue is completely dominant over any form of negativity or negative being or negative technology. คือฮิวจะไปควบคุมไปดูแลเรื่องของพลังงานลบทั้งหลายไม่ให้ออกมาทำงาน It always has been.
the energy that you're made of as a being is the same. ซึ่งแอตมาของเรา energy ของเราเนี่ยนะคะก็ทำมาจากพลังงานเดียวกับฮิวนั่นแหละค่ะ When you work with the hue, เมื่อทำงานกับฮิวนะคะ it flows energy through you for the good of all life. จะส่งพลังงานบวกๆทั้งหมดนะคะผ่านแอตมาของเราเพื่อจะไปถึงทุกชีวิตเลยบนโลกบนจักรวาลนี้ทั้งหมดนะคะ Nothing of any negative nature whatsoever, not satellites, not hidden governments, not reptilians, not greys, not misuse of technology, none of it can penetrate the hue when you're using it. เมื่อไหร่ที่เราฝึกนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลลับพลังsatellite พลังงานต่างๆที่ส่งออกมาไม่มีอะไรทำเราได้เลยค่ะช่วงที่เราฝึกนะคะเราจะรับการปกป้อง When you're out of the body, you are protected and safe. เมื่อจิตเราออกจากร่างของเราเนี่ยร่างกายเราถูกได้รับการปกป้องแล้วเราปลอดภัยค่ะ In fact, you're more protected and safe than you were before you knew about it. จริงๆแล้วเนี่ยเราปลอดภัยและได้รับการปกป้องมากกว่าตอนที่เราจะมารู้จักฮิวซะอีกนะคะ There is no black magic, no voodoo, no anything anywhere in creation on any world that can touch you or reach you when you're in the hue. เมื่อขณะที่เราส่งฮิวออกไปเนี่ยนะคะจะไม่มีพลังงานลบพลังงานดำไสยศาสตร์พลังมืดอะไรทั้งหลายเนี่ยเข้ามาอะไรทำอะไรเราได้เลยไม่ว่าจากดาวไหนโลกไหนก็แล้วแต่ It comes from the source itself. เพราะพลังงานนี้มาจากพระผู้สร้างโดยตรงนะคะ It's as simple as that. เป็นแบบนั้นเองค่ะค่ะคุณหมอ ไปเกิดอุบัติเหตุตกจากโต๊ะสูง60 เซนนะคะตกไปท่าไหนก็ไม่ทราบลงท่าไหนก็ไม่ทราบซึ่งมันควรที่จะเจ็บกระดูกหักได้แต่ว่าตอนนั้นก็พอล้มลงไปนอนหงายเราก็สวดมนต์เหมือนที่เคยสวดแต่เมตตากันเคยแล้วเราก็เรียกหาผู้ช่วยทั้งมนุษย์ต่างดาวทั้งฮิวแล้วตอนที่เราเรียกนอนเรียกเนี่ยคิวเราสามารถที่จะยาวกว่าตอนเรานั่งได้อีกตอนนั้นเรายังไม่ได้ลุกขึ้นนั่งนะคะพอเราทำอะไรตรงนี้เรียบร้อยเสร็จเราลุกขึ้นนั่งก็ตรวจสอบว่าเราก็ปกติดีไม่เจ็บไม่มีอะไรหักเสร็จแล้วเราก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็คลานออกไปสามารถลงบันไดไปได้แล้วตลอดเวลาเราก็ไม่ได้กินยาอะไรสักเม็ดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาปัจจุบันช่วงเช้าก็ไม่เป็นอะไรไม่มีเจ็บยอกเล็กน้อยไม่มากใช้ชีวิตปกติได้นี่มาจากตรงนี้ได้ไหมคะ She's curious because last week she fell from a table like 60 centimeters high. Can you say that again, Perry? A little bit further away from the mic. She's curious. Last week she fell from the table like a 60 centimeter, 2 foot high. Hold on. She fell from a table? Yeah. Okay. High, 2 feet. Yeah. And then she didn't get hurt at all. I mean, just a little bit, okay? And then because when she fell, and then at first she started praying and asking for help from friends from other towns too, and then she sent out Hugh. And she's curious, is it because of this she's protected too? Because yes. She was very okay. Yes. ใช่ค่ะคุณหมอใช่ค่ะได้รับการปกป้องแบบนี้ How do you say yes in Thai? ใช่ครับ for you for man ใช่ครับ Okay, you say it for me, okay? ใช่ครับใช่ครับ She's a nurse. She was a dentist too. The hue will protect your lives, but the hue will protect your lives. ก็บอกว่าฮิวเนี่ยจะปกป้องชีวิตเรานะคะ The hue will protect your lives. But it's more about protecting you, the real you, so you're aware of what you are and that you are a being who is running a body. คือฮิวเนี่ยปกป้องชีวิตเราแต่ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือฮิวเนี่ยจะปกป้องตัวตนที่จริงๆของเราเพื่อเราใช้ในการตื่นรู้ได้นะคะนี่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้ก็เห็นได้another one she just arrived ไม่
Did you say somebody just arrived? She just arrived. Yes. The new person. The very end, huh? She came last 2 times. Oh. Well, you know, here's the thing. We went on quite a journey, and we're on the other end of this, and it really has to do with the hue, how it protects a person here on Earth, and when you leave your body. So we went on a journey out in space into a ship that's stationed in the ice rings of Saturn. คือก็บอกว่าเมื่อกี้เราไปเจอร์นี่กันไปเดินทางกันนะคะไปยังดาวเสาร์กันเมื่อไหร่จะกลับไปดูได้ And Torellian was there, a friend of mine, a human, very tall. แล้วทอร์เรียนก็มาด้วยเหมือนกันนะคะเป็นเพื่อนของสกอตบอกสูงมาก And everyone here was introduced to 200 people on ship from different races in the galaxy. แล้วทุกคนในห้องนี้ได้รับการแนะนำกับสมาชิกของกาแล็กติกนะคะ200 คนที่อยู่บนดาวนี้นะคะเป็นตัวแทนของกาแล็กติกที่มาจาก500 กว่าล้านดวง Some of the other people can share with you about this, but you can also, fortunately, play this recorded event back when Perry puts it online. เดี๋ยวแพรรี่จะแชร์ให้ได้นะคะแล้วก็สามารถจะฟังวิดีโอนี้ได้ตอนที่เอาออนไลน์แล้วนะคะขึ้นลง YouTube แล้ว So you won't miss anything. คุณมิ้นจะไม่ได้พลาดอะไรเลย You'll get it all, and that's good. That's how the beauty of the recordings. You can go and she'll get it online probably tomorrow, right, Perry? Yes. And then she can come and watch it and go in the same thing everybody else does. คือเดี๋ยวพอแพรรี่เอาลง YouTube แล้วค่ะคุณมิ้นสามารถจะไปดูได้เลยแล้วก็เหมือนกับได้ไปกับทุกคนเลยนะคะ One thing I need to say, because it caps off this whole experience, there isn't anything of any negative nature or technology or being in or out of bodies that can touch the hue or come near you when you're using it. เวลาที่เราฝึกฮิวหรือส่งฮิวออกไปไม่มีอะไรที่จะทำร้ายเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีพลังลบพลังงานอะไรทั้งหลายที่เป็นลบไม่ดีทั้งหลายเนี่ยแตะต้องอะไรเราไม่ได้เลย This means nothing from Earth, nothing from other worlds, and nothing from higher dimensions that's of any negative nature. นั่นหมายถึงว่าพลังงานลบทั้งหมดที่มาจากโลกเรานอกโลกหรือจากโลกที่สูงมากก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยแม้เทคโนโลยีก็จะสูงแค่ไหนก็ทำอะไรเราไม่ได้ Because the hue existed before any of these lower worlds were made. เพราะฮิวเนี่ยเกิดก่อนเป็นต้นกำเนิดก่อนทุกอย่างจะเกิดขึ้นนะคะ When you work with it, you're connecting directly to the source. เมื่อเรามีการทำงานกับฮิวเนี่ยเราเป็นการเชื่อมต่อกับซอสโดยตรงเลยเหมือนพระเจ้าโดยตรงเลย And when you're using it, the energy flows through you to the world for the benefit of all life. ทีนี้เมื่อเราส่งฮิวออกไปแล้วเหมือนกับเราเป็นตัวรับอาหารพลังงานที่จะส่งผ่านตัวเราแล้วก็ส่งต่อไปให้ทุกชีวิตบนโลกเลยนะทั้งโลกทั้งจักรวาล That's why there's no interruption in our satellite link. ฉะนั้นเวลาที่เราฝึกเราจะก็ฝึกกับเราเนี่ยเราจะไม่ได้รับการเขาเรียกอะไรติดขัดเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ There's no government on Earth or their technology that can interfere with what we're doing. They know that. ไม่มีรัฐบาลไหนดาวเทียมไหนหรือใครจะมาอินเตอร์เฟียร์มาขัดขวางเราได้เลยขณะที่เราฝึกกันแบบนี้นะคะ One of the reasons the classified governments on this planet don't interfere is because what we're doing is for their benefit too. นี่เป็นสิ่งเดียวที่รัฐบาลรับไม่ขัดขวางเราได้เลยเพราะเขารู้ว่าที่เราทำกันทั้งหมดก็เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองด้วยเหมือนกัน It's about transforming the entire planet. เป็นการเขาเรียกว่าปลดวางระบบโลกเก่านะคะที่ระบบของไทยแลนด์ออกไป It's a good thing. และเป็นสิ่งที่ดี I'll leave you with that. Welcome, and I will shut the recording part of this off now, and we can talk. And then Perry, you'll know where this ends. I'll just stop it now.